นะครับนี่หัวไก่นะครับของคอกนี้เลยชุดนี้เลยนะครับนะก็คือลูกเจ้าแดง ATM นะครับแดง ATM ก็คือลูกชายพายุนะครับพายุจอห์นวิกน้องสาวแดงฮัชชานะครับนี่เลยนะครับหัวไก่นะครับคอกนี้ทำกับลูกสาวแดงบุรีรัมย์นะครับนี่ดูนะครับนะสวยๆนะครับใครที่ชอบไก่หน้ารอๆหน้าสวยๆแบบนี้นะครับนี่แบบดีด้วยนะตัวนี้นะครับเป็นหัวไก่เลยนะครับนี่นะครับงอนเจดีนี่ผมชอบเหมือนกันนะครับไก่หล่อนะครับนะถ้าเพื่อนๆเอาไปพัฒนาแข้งหน้านะครับที่ชอบสไตล์การพัฒนาไก่แข้งหน้านะครับก็นะครับเข้ามาศึกษารายละเอียดได้นะครับนี่ตัวเมียนะครับนะโอเคครับ